ดูคลิปแล้วถ้าได้รับความรู้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการถักผ้านะคะ เราจะต่อไหมเข้าไปตรงจุดชายเสื้อตรงนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไหมก็เหมือนเดิมถ้าใครกลัวหลุดก็มัดเป็นเงื่อนตายได้นะ แทงเข้าไปตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้เลยค่ะล็อก1 ครั้งก่อนได้โซ่1เราจะถัก x ลงไปในนี้1พับหางไหมไว้ด้วยนะ2 3 4 5 6 7เราจะถัก7ตัวแล้วก็ข้ามมาถักในช่องต่อไปได้เลย x 7หลักหรือ x 7ตัวค่ะ5 6 7นี่นะคะให้เราถัก x ลงในทุกช่องจนมาถึงจุดที่เราเริ่มตรงคอเสื้อตรงนี้ค่ะเราถักขึ้นมาจนถึงจุดที่เราเริ่มถักคอเสื้อนะคะลืมบอกเมื่อกี้เนี่ยเราถักลงในทุกช่องละ7ใช่ไหมคะแต่ถึงตรงนี้มันเล็กเนี่ยเราก็กะเอานะเนี่ยกะเอาเลยเราจะลงไปแค่ช่องละ3แล้วก็ข้ามมาทำ3แต่จำไว้ฝั่งนู้นก็ต้องทำเหมือนกันนะจำนวนเท่ากันอันนี้เราลงแค่2หลักพอถักจนมาสุดแล้วนะคะเราก็ถักโซ่1พลิกงานนี่นะคะเสร็จแล้วเราก็ถัก x ลงในทุกหลักจนสุดชายเสื้อเลยค่ะถัก x ลงในทุกหลักเลยนะคะไม่มีอะไรมากแล้วต่อไปนี้ถักไปจนสุดชายเสื้อเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงสุดแถวค่ะเราถักสาบเสื้อยาวมาจนสุดแถวโซ่1พลิกงานทีนี้สาบเสื้อแถวที่3เราก็จะถักย้อนกลับไปจนสุดแถวสุดท้ายแล้วนะคะสาบเสื้อ x ลงไปครั้งที่1 x หลักที่2 x หลักที่3พอถึง x หลักที่3เราจะแต่งตุ่มให้เขาด้วยโซ่3แทงเฉียงเราก็เอานิ้วโป้งกับนิ้วกลางจิกไว้นะแล้วก็ดึงผ่านแบบนี้มันจะถักง่ายแล้วก็ถักลงไปอีก3หลัก1 2 3เราจะแต่งตุ่มให้เขาด้วยโซ่3ทุกๆหลักที่3ใครไม่แต่งก็ได้นะแต่เราจะแต่งให้มันตุ้งติ้งนิดนึงความชอบเนาะนี่ค่ะอีกครั้งหนึ่งโซ่3ใครจะจิ้มลงอย่างนี้แล้วก็ x ก็ได้นะแต่เราไม่ชอบเราว่ามันเป็นรูเนาะก็เลยต้องถักแล้วก็ดึงผ่านตอนแรกๆก็จะไม่ค่อยถนัดนะคะถักไปเรื่อยๆมันจะเนียบกว่าเนี่ยถักให้ได้2เส้นดึงผ่านแบบนี้ตอนดึงผ่านนะเอานิ้วโป้งกับนิ้วกลางจิกไว้1 2 3 1 2 3ตอนแต่งริมนี้ใช้เข็มหัวเล็กก็ได้นะแต่เราขี้เกียจเปลี่ยนดึงผ่านค่ะนี่ไม่มีอะไรมากนะคะแถวนี้ก็แค่ถักแบบนี้ยาวไปจนสุดแถวเราจะมาเจอกันอีกครั้งตรงสุดแถวแล้วเราจะเริ่มถักเชือกผูกค่ะเราถักจนมาสุดตรงนี้แล้วนะงานไม่ลงตัวไม่เป็นไรค่ะนี่ x ไปเลยเสร็จแล้วมันเป็นที่ตรงนี้ว่างๆใช่ไหมคะก็จิ้มเข็มลงไปดึงผ่านนี่งานเราก็จะติดเชื่อมกันแบบนี้นะคะต่อไปเราจะทำการถักไอตัวเชือกที่มาผูกเป็นโบนะเราจะใช้ไหมอีกม้วนหนึ่งเลยง่ายดีดึงความยาว
1 เท่าของความยาวเสื้อ2 เท่าเราจะใช้ความยาวประมาณนี้นะนี่เสร็จแล้วก็ผูกเข้าไปเลยเพื่อความแน่นหนามัดเป็นเงื่อนตายนะคะเดี๋ยวค่อยมาเก็บงานนะเราจะเริ่มถักเชือกอันนี้คือไหมเส้นที่เราเพิ่งต่อเข้าไปใช่ไหมคะหางไหมเนี่ยเอาไว้ด้านหลังนะเรายังไม่เก็บเดี๋ยวจะไว้ให้ดูจะได้ไม่งงเราใช้เส้นที่เราเพิ่งต่อเข้าไปใหม่เนี่ยพาดแบบเนี้ยเห็นไหมคะพาดเข็มเข้าไปแบบนี้เสร็จแล้วเราก็คล้องไหมที่เราถักมาทั้งตัวเนี่ยเส้นเดิมเนี่ยตวัดลอดผ่านกระตุกเล็กน้อยแบบนี้เสร็จแล้วก็หยิบเส้นที่เราต่อใหม่นี่นะคะตวัดอีกเส้นต่อใหม่จะใช้ตวัดเข็มแบบนี้แล้วก็ค่อยๆดูนะนี่คือเส้นใหม่พาดเข็มแล้วก็ตวัดดึงไหมเส้นเก่าลอดผ่านนี่ค่อยๆดูค่ะลอดดึงพาดดึงแบบนี้นะแล้วก็ดึงไหมลอดผ่านพาดลอดผ่านเส้นใหม่นะคะนี่แล้วก็ตวัดไหมเส้นเก่าผ่านลายที่ได้มันจะออกมาสวยนะคะนี่เหมือนสร้อยลายเบ้นเลยเห็นไหมคะเนี่ยเป็นลายสวยให้คุณถักไปแบบนี้ความยาวตามต้องการเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งตอนที่เราได้ความยาวตามต้องการแล้วค่ะเราได้ถักเชือกยาวตามที่เราต้องการแล้วเราปล่อยเส้นที่คล้องไหมเมื่อกี้นี่นะคะปล่อยเลยเอานิ้วก้อยหนีบไว้ค่ะหรือตัดไหมไปเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยมาเก็บหางไหมที่หลังนะตัดไปเลยเราจะถักดอกไม้ดอกเล็กๆตรงปลายนะคะเพื่อที่จะได้เป็นตัวถ่วงนิดนึงให้มันมีน้ำหนักเนาะเราเก็บหางไหมเมื่อกี้ขึ้นมาด้วยนะคะเราจะถักโซ่5 1 2 3 4 5เราเก็บหางไหมขึ้นมาด้วยเสร็จแล้วให้ปักลงมาตรงโซ่5 1 2 3 4 5ปักลงไปตรงนี้ดึงไหมผ่านถักโซ่3 1 2 3ถักได้โซ่3แล้วก็Fลงในห่วง1 F ครั้งที่2ลงไปโซ่3ปักลงไปตรงห่วงนะคะแล้วก็ดึงผ่านเลยกลีบแรกของเรากลีบที่2โซ่3แล้วก็ F ลงไปในห่วง1 2จบด้วยโซ่3ดึงผ่านกลีบที่3โซ่3 F 2 ครั้ง1 2จบด้วยโซ่3ปักลงไปในห่วงดึงผ่านกลีบที่4 1 2 3 F 2 หลักลงในห่วงเอามือแหวกๆนะคะเราจะถักทั้งหมด5กลีบจบด้วยโซ่3 C ดึงผ่านกลีบสุดท้ายกลีบที่5 1 2 3 F 2 หลักลงไปในห่วงจบด้วยโซ่3 C ดึงผ่านลงไปในห่วงล็อก1 ครั้งตัดไหมได้เลยนี่นะคะ
ใช้เข็มหัวเล็กเก็บซ่อนหางไหมให้เรียบร้อยนี่ค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บซ่อนให้เรียบร้อยก่อนนี้นะเดี๋ยวจะให้ดูงานก่อนคลิปเราจะได้ไม่ยาวและนี่ก็คือสาบเสื้อพร้อมกับเชือกไว้ผูกโบนะคะที่เราถักเสร็จออกมาแล้วหนึ่งข้างจัดเก็บหางไหมแล้วก็จะได้ดอกไม้เล็กๆตรงปลายตรงนี้ค่ะน่ารักดีทีนี้ข้างนี้ทำยังไงฝั่งนี้ก็ทำแบบนั้นเพียงแต่ว่าข้างนี้เราต้องการโชว์ตรงตัวตุ่มๆแถวสุดท้ายนะคะแถวนี้เราเริ่มจากชายใช่ไหมฝั่งนี้เราก็จะเริ่มจากนี่นะคะด้านถูกเสร็จแล้วก็สลับมาด้านผิดเสร็จแล้วเราจะได้ด้านถูกสำหรับทำตัวไอ้ตุ่มๆนี้นะคะแล้วค่อยตัดเก็บหางไหมตรงนี้แล้วมาเริ่มถักเชือกแบบนี้นะคะต่อเข้าไป2 เส้นแล้วก็เริ่มถักเชือกจำนวนหรือความยาวนี่ให้เท่ากันค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยเราจะต่อไหมเข้าไปตรงจุดนี้นะคะอย่าลืมนะว่าฝั่งนี้เราถักกี่หลักนะคะฝั่งนี้ก็ต้องทำเท่ากันเราจำได้ว่าตรงช่องเล็กๆเราถัก3แล้วก็จบด้วย2เราก็ต่อไหมเข้าไปมัดเป็นเงินตายได้เลยนะถ้าใครกลัวหลุดครั้งที่1ครั้งที่2แล้วตรงนี้เราถัก x 3 ตัวลงไปในช่องเล็กๆเนี่ยข้ามมาตรงนี้อีก3 หลักจะเท่ากันนะคะนี่2 3 3แล้วก็เริ่มมาถัก7 หลักลงในช่องใหญ่นี้เลย3 4 5 6 7ในช่องถัดไปก็7 หลักถัก x 7 หลักลงในทุกช่องตลอดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวค่ะถัก x จนมาสุดชายเสื้อเราจะพลิกงานกับโซ่1ก่อนพลิกงานค่ะแล้วเราจะถัก x ลงในทุกหลักจนมาถึงจุดเริ่มต้นแถวที่2นี่ไม่มีอะไรมากนะคะเราก็ตามแถวเมื่อกี้นี่ได้เลย x ลงไปในทุกๆหลักจนสุดแถวค่ะเราได้ถักแถวที่2ยาวมาจนสุดแถวเราจะถักแถวสุดท้ายพลิกงานกลับทีนี้เราจะถักด้านถูกนะแถวสุดท้ายนี้เราก็จะแต่งตุ่มเล็กๆแบบนี้ด้วยโซ่3นะคะด้านนี้เราเริ่มจากฝั่งนี้ใช่ไหมคะ x 3 ครั้งแล้วก็ตุ่มลงในทุกๆ x ที่3แต่ฝั่งนี้เราก็จะทำให้มันตรงกันทั้ง2ด้านก็คือด้านนี้จบด้วย x พอเราพลิกงานเสร็จเรา x ลงไป1 ครั้งก่อน x ถัดไปเราก็ทำตุ่มค่ะโดยโซ่3ดึงผ่านนี่ทำให้มันตรงกันเห็นไหมคะทีนี้ก็ถักปกติเลย x ลงไป3 หลัก1 2 3พอ x หลักที่3โซ่3ทำตุ่มดึงผ่านนี่นะตรงกันละทีนี้ก็เข้าสู่โหมดปกติถักตลอดแนวเลยค่ะทำตุ่มทุกๆ x ที่3นะถักยาวไปจนสุดชายเสื้อพอตรงสุดชายเสื้อก็จะจบเหมือนฝั่งนี้ก็คือ x อีก2 ตัวลงไปนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดจบงานค่ะเราก็ได้แต่งริมด้วยตุ่มนะคะยาวจนถึงตรงชายจบงานล็อก1 ครั้งด้วยโซ่1
แล้วก็ตัดเก็บหางไหมซ่อนไว้ตามซอกโซ่งานให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไวเลย เราจะทำการถักเชือก เราจะต่อไหมเข้าไปตรงจุดนี้ ฝั่งนี้ดึงไหมขึ้นมามัดเลยนะคะ 2 เส้นเลย เอาหางไหมไว้ด้านใน เดี๋ยวเรามาตามเก็บให้เรียบร้อยนะคะแทงเข็มเข้าไปตรงนี้ค่ะ เพื่อที่ให้ด้านนี้กับด้านนี้มันเชื่อมกัน มันจะได้ไม่เห็นเป็นช่องน่าเกลียดนะคะ แทงเข็มเข้าไป ดึงผ่านโซ่หนึ่งก่อน นี่นะ แล้วเราก็จับเส้นใดเส้นหนึ่งคล้องนิ้วชี้ไว้ หยิบไหมเส้นล่าง พาดเข็ม ดึงผ่าน พาดเข็ม ดึงผ่าน พาดเข็ม ดึงผ่าน ถักเหมือนกันนะกับฝั่งนู้น ถักไปค่ะ ให้ความยาวเท่ากันทั้งสองด้าน เดี๋ยวเราจะมาถักดอกไม้นะคะ เราได้ถักเชือกยาวประมาณเท่ากันแล้วนะคะ เราก็ตัดเส้นนี้ได้เลย เก็บปลายไหมด้วยการถักโซ่5 1 2 3 4 5 ปักลงมาตรงโซ่5ตรงนี้ ดึงผ่าน เราจะเริ่มขึ้นกลีบดอกไม้ เก็บหางไหมไปด้วย1 2 3 แล้วก็เอฟลงไปในห่วง2 ครั้ง1 2 จบด้วยโซ่3 ปักลงไปในห่วง ดึงผ่านกลีบที่2 1 2 3 F 2 หลักลงไป1 2 จบด้วยโซ่3 ดึงผ่านกลีบที่3 F 2 หลักลงไปจบด้วยโซ่3 กลีบที่4ถ้ามันแน่นก็เอามือแหวกๆนะคะกลีบที่5 กลีบสุดท้าย F1 F2 จบด้วยโซ่3 ดึงผ่านล็อก1 ครั้งตัดไหมแล้วก็เก็บหางไหมให้เรียบร้อยนะคะ ลองมัดเป็นโบแบบนี้นะคะ น่ารักดีตุ้งติ้งมีดอกไม้เล็กๆไว้ตรงปลายนะคะต่อไปเราจะทำการต่อแขนเสื้ออันที่จริงน่ะใครชอบแขนในตัวแบบนี้ก็ใส่ได้เลยนะเป็นเหมือนเสื้อคลุมเสื้อกล้ามของเราอีกทีหนึ่งก็ได้ก็สวยน่ารักไปอีกแบบแต่วันนี้สารมนจะถักประมาณแขนยาวหรือแขนตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะวิธีถักแขนนี่ก็มี2 แบบจะถักออกจากตัวไปเลยก็ได้นะก็คือปักลงในทุกที่เราปักไว้นี่แหละค่ะวิธีทำก็เหมือนกันกับที่เราเริ่มงานตรงชายเสื้อหรือจะถักเป็นชิ้นออกมาเลยแล้วค่อยเอามาเย็บติดวิธีเย็บติดก็เหมือนข้างตัวเสื้อเลยนะคะเราจะต่อแขนเสื้อเป็นแขนยาวนะคะจะทำการต่อไหมไปตรงจุด
ใกล้ๆใต้รักแร้ตรงนี้เลยนะคะ เราจะขึ้นตรงนี้ถักวนรอบแล้วมาจบตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะพลิกงานกลับถักพลิกกลับไปกลับมา แล้วท้ายที่สุดก็จะเอามาเย็บติดกันเหมือนช่วงลำตัวนะคะ ค่อยๆดูค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ เข้าไปดูตรง EP ที่1เลยนะคะเครือเขาหลงจะได้ไม่งงค่ะ ดึงไหมขึ้นมาหรือมัดเป็นงันตายก็ได้ เราจะถักโซ่4นี้แทนพอ2คอตรงริมนะอย่าลืมขั้นด้วยโซ่2วิธีทำก็เหมือนกันกับชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะที่สอนมา เสร็จแล้วก็ให้พอ2คอลงที่เดิมโซ่3พับหางไหมไปด้วยแล้วก็ X ลงในช่องตรงนี้เลยค่ะนี่มันเป็นรอยอยู่แล้วนะคะเราก็ถักตามร่องมันไปเลยง่ายดีต่อด้วยโซ่3 1 2 3พอ X เสร็จก็สลับมาทำ V ตัวใหญ่เดี๋ยวตรงนี้เริ่มงานเรามาร์กไว้เลยแล้วก็พอ2คอลงไปในจุดตรงนี้ค่ะจุดเป็น X ใช่ไหมคะแถวนี้ตรงช่วงวงแขนเนี่ยปลดทีนี้ก็ขั้นด้วยโซ่5นะโซ่2เฉพาะตรงริมค่ะพอ2คอลงที่เดิมเป็น V ใหญ่แล้วก็สลับโซ่3มาทำ X ลงใน X ของวงแขนนี่สลับมาทำ V ตัวใหญ่ลงใน X เห็นไหมคะ1 2 3 4 5พอ2คอลงที่เดิมนี่ค่ะไม่มีอะไรมากเลยนะมันเป็นร่องของมันอยู่แล้วก็ทำโซ่3สลับมาทำ X โซ่3สลับมาทำ V ใหญ่ด้วยพอ2คอV ใหญ่นี่ก็คือถักโซ่5หมดเลยนะคะถักเวียนรอบวงแขนจนมาถึงจุด X ฝั่งนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงนี้เราถักวนรอบวงแขนจนมาถึงจุดสุดท้ายเราก็ทำพอ2คอลงไปอย่าลืมนะตรงริมสุดเนี่ยโซ่2ไม่ใช่โซ่5นะเดี๋ยวงานจะย้วยเกินนี่ค่ะรอบวงแขนของเราจะได้ถ้าตามแบบนะเรามี V ตัวใหญ่ทั้งหมด11ตัวรอบวงแขนค่ะพลิกงานถักโซ่4พอ2คอลงไปใน X เว้นตรงนี้นะคะโซ่5นี่คือแถวที่2แล้วนะสลับมาทำโซ่3 X ลงในนี้แล้วก็สลับมาทำ V ตัวใหญ่ลงใน X นี่ค่ะแล้วก็ถักย้อนกลับมาจนถึงจุดเริ่มต้นถักย้อนกลับมาจนถึงจุดเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงนี้ค่ะเราถักวนมาจนถึงจุดเริ่มต้นจบงานฝั่งนี้ก็ X ลงไปใน V เห็นไหมคะ V ตัวแรก2ฝั่งจะจบไม่เหมือนกันนะคะจบยังไงขึ้นยังไงให้เหมือนกันทั้ง2ฝั่งทีนี้ก็หมุนงานเราจะขึ้นแถวที่3ตรงนี้ขึ้นด้วยโซ่6ใช่ไหมคะคือโซ่4แทนพอ2คอหลักแรกต่อด้วยโซ่2แล้วก็พอ2คอลงที่เดิมเราขึ้นด้วย V นะคะโซ่3 X ลงใน V ตัวถัดไปสลับมาทำโซ่3แล้วก็ทำ V ลงใน X แถวที่แล้วนี่ค่ะเป็นแล้วเนาะมาถึงขั้นนี้แล้วนะคะให้ถักเวียนไปจนมาถึงจุดจบงานฝั่งนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจบงานฝั่งนี้ค่ะเราได้ถักวนรอบวงแขนจนมาถึงจุดจบงานอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้เราจบงานด้วยพอ2คอแล้วปักลงไปตรงโซ่ที่4ปลดตรงริมใช้โซ่2แล้วก็พอ2คอลงที่เดิม
นี่นะจบแบบไหนขึ้นแบบนั้นทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ไม่เหมือนกันฝั่งนี้จบยังไงก็จบเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูฝั่งนี้ขึ้นงานด้วยโซ่สี่แถวที่4นะคะต่อไปข้ามตรงนี้เลยแล้วก็มาทำพอ2คอหรือ V ใหญ่ลงใน X แถวที่แล้วในนี้ก็โซ่5พอ2คอลงที่เดิมโซ่3สลับมาทำ X ลงใน V ตัวใหญ่แถวที่แล้วโซ่3แล้วก็สลับมาทำ V ตัวใหญ่ใน X แถวที่แล้วงานมันก็จะลงสับหว่างกันค่ะเนี่ยนะถักยาวไปจนมาสุดแถวฝั่งนี้จบด้วย X ลงใน V แถวที่แล้วพลิกงานแล้วก็โซ่6แล้วก็ทำขึ้นงานด้วย V นะคะส่วนความยาวนะคะถักตามต้องการเลยแต่ให้เหมือนกันทั้งสองข้างนะสมมุติข้างละ50แถวก็ต้อง50แถวเหมือนกันทั้งสองข้างเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่เราได้ความยาวตามต้องการแล้วเราจะเชื่อมใต้ท้องแขนนะคะ วิธีเชื่อมถ้าใครทำเป็นแล้วก็ทำไปเลยนะคะเหมือนกันกับลำตัวเลยสำหรับคลิปนี้เพื่อความยาวของคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ